สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีบรรดา FC ของผมนะฮะทั้งที่อยู่บนดาวนาเมกและดาวอังคารนะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11:30 นะครับน้าไก่ก็ออกมาที่คลองเปรมนะฮะมาแล้วก็ไม่กวาดตกยากก็ไม่กวาดมาแล้วนะฮะสนใจไหมอ๋อไม่เกี่ยวก็หมายที่ลงวันนี้จะอยู่ช่วงหลังมอธรรมศาสตร์นะครับเลยสะพานข้ามธรรมศาสตร์มาไม่ถึงกิโลนะฮะจะมีแถวต้นตะเขียบเรียงๆกันอยู่นะครับก็น้าไก่ลงเบ็ดตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับถึง 11 โมงใช้เหยื่อไปประมาณครึ่งกิโลนะครับตกมาเมื่อวานประมาณโลกว่าๆนะก็ตอนนี้ในกระชังมีแล้วประมาณ2 กิโลนะครับปลานิลแต่ว่าไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ 11:30 น้าไก่ตั้งใจจะตกถึงบ่ายโมงนะเดี๋ยวจะตั้งกล้องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับคือหมายนี้เพื่อนบอกว่ามันมีบอสอยู่นะมีไอโบอยู่น้าไก่ก็เลยจะลองนั่งเฝ้าอีกสักชั่วโมงหนึ่งนะครับเมื่อเช้าเฝ้ามา3 ชั่วโมงยังไม่เจอนะโอเคครับเดี๋ยวผสมเหยื่ออีกสักครึ่งกิโลสู้กันต่อวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับเพราะตอนเช้าแดดส่องหน้าแล้วก็ทางลงไปวัดปลามันชันมากปลากินทีก็แทบจะกลิ้งลงไปนะครับสูตรเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะฮะจากครั้งที่แล้วที่น้าไก่ได้ทำคลิปไว้นะครับคือเหยื่อสูตรนั้นมันก็กินดีแต่ว่าบางพื้นที่มันอาจจะไม่มีไอ้ส่วนผสมขายนะครับวันนี้น้าไก่ก็เลยมาลองอีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตรนี้เพิ่งจะผสมเมื่อคืนนะก็ได้บันทึกวิดีโอไว้อยู่เดี๋ยวคงจะได้อัพลงนะครับตกชั่วโมงกว่าๆก็ผสมแค่นี้พอนะครับมองเห็นไหมเป็ด4 คันนะฮะน้าไก่ปั้นก้อนเล็กนะครับใหญ่กว่าหัวป้มือนิดนึงนะครับส่วนตะกร้อก็ตะกร้อทำเองมันก็เลยไม่เปลืองเหยื่อนะครับนี่นะครับจะออกแช่ๆหน่อยไปเรือกันต่อสักชั่วโมงนะครับก่อนกลับบ้านตอนนี้ก็น่าจะเกือบเที่ยงนะฮะหลังจากที่พักเบรกไปครึ่งชั่วโมงนะครับเหนื่อยเพราะว่าแดดมันร้อนครับผ้าปิดหน้าก็ลืมมาวันนี้อันนี้ก็จะเป็นผลงานปลารวมตั้งแต่เช้านะครับถึง 11 โมงนะก็น่าจะได้อยู่ประมาณ2 โลนะครับตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับตัวใหญ่ๆเพื่อนน่าจะไปกินหมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาสู้ต่อสักชั่วโมงกว่าครับ
ครับ ตัวแรกของเรามาแล้วนะ หลังจากหยุดพักเที่ยงนะครับ อยู่ไหม คิดวุ่นวายไม่ใครสับสนจะขอติดตามด้วยความอดทน ครับผม เกี่ยวขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ อื่นไม่สนขอเดิน เฮ้ยเหนื่อยป่ะแดดร้อน หน้าหัวใจมันขอรักเธอหากได้เธอนั้นมาเป็นคู่รักในวัยรุ่นคือรักครั้งแรกแอบแฝงด้วยความร้อนแรง ไป นั่งลุ้นกันในร่มนะครับ เหยื่อใหม่ 4 คัน น้ำกับไฟถ้าใครเป็นได้ก็ดีมากันได้จะได้นกจิงโตเคยลงมาเกาะตรงนั้น โอ้ย โอ้ย ไปเจอชุดนั้นนั้นเธอต้องมือมองสุดสายตาเธอต้องดูแลให้ฉัน พอไปนั่งไกลก็มาวัดไม่ทันนะครับ เราพบกันใจตรงกับใจสายตาที่บอกคิดยืนยันแอบแฝงหัวใจเธอจริงนะอะไรที่ทำให้เธอไม่อยากพบอยากเจอต้องมองหน้าฉันคิดว่าเธอแกล้งหลอก เดี๋ยวมาเราลุ้นกันต่อนะครับ ผมกะว่าจะวัดให้เพื่อนๆดูสัก 3-4 ตัวนะฮะ ถ้ามันมีเข้านะ ถ้าได้ตามเป้าก็เก็บของกลับบ้านเลย ไม่ไหวตัวเปียกหมดแล้วเนี่ย ไปเร็วโอ้ยหย่อนนะครับ รักฉันนั้นเพื่อเธอ ถึงจะแสนไกลไกลถึง ครับผม ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ พอได้ทอดนะฮะ ตัวที่ 1 มาแล้ว แม้จะร้อนแรง ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันเริ่มรักรำพันเพียงเราสอง ไม่ใช่บอสนะ รักฉันนั้นเพื่อเธอ โอ้ยครับผม เก็บมาอีก 1 แต้มนะฮะ ไม่ใช่บอสนะ แต่ก็สวยอยู่
อนนะครับอยู่ไหมตู้นะครับเกิดอ๋อไม่ใช่เกิดนะครับโอ้หลุดเมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่งนะครับถ้าไม่หลุดก็น่าจะได้5 แต้มแล้วเกือบได้เก็บของแล้วโอ้ยอันนี้เกี่ยวท้องมานะครับ เกี่ยวคีบมา นับแต้มให้เลยนะ เหนื่อย นี่ครับผมลุ้นกันต่อ อ้าวก็จะกินน้ำนะครับได้เล่นบ้างนะครับแล้วยังไม่ใช่บอสนะพอได้นะครับตัวเท่าฝ่ามืออยู่โอ้ยย้อนแล้วนะครับสายหย่อนอีกแล้วว่าจะเป็นซักเกอร์ก็แล้วกันมาอีกแล้วนะครับ1 แต้มสวยๆนะครับไม่ดึงนะครับคันนี้อมเบ็ดแล้วก็วิ่งย้อนเลยนะฮะโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวนักไก่จะตีเหยื่อชุดสุดท้ายนะครับ4 คันแล้วเก็บของกลับบ้านนะครับไม่ไหวฝืนต่อเดี๋ยวไม่สบายนะครับเอาแค่พอดีพอ
โอเคนะครับ ขออนุญาตใช้คำว่าเศร้าพอแล้วเมื่อยแล้วนะครับ เก็บของครับเหลือก็เหลือนะเดินตกวันหลังเอาไม่เจอบอสนะครับแต่ตัวสุดท้ายจะเป็นบอสยังไม่ใช่นะครับเดี๋ยวขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับสวยๆเก็บ1 คันระหว่างเก็บของในรอลุ้นครับคันสุดท้ายจะได้ตัวไหมโอเคครับ เบ็ดคันสุดท้ายทำงานแล้วนะกลับบ้านได้ โอเคนะครับยืนยันคำสุดท้ายนะวันนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆนะท่านไหนจะตามมาซ้ำนะครับหมายนี้ก็อยู่เลยสะพานข้ามหลังธรรมศาสตร์มาไม่ถึงกิโลนะครับสังเกตฝั่งขวามือนะจะมีต้นตะเขียบเยอะๆนะครับผู้จักบอกต้นตะเขียบนะครับเรียงอยู่แถวนี้นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็พอเก็บแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยดูปลารวมกันนะฮะโอเคครับนี่นะครับเพื่อนๆผลงานรวมในส่วนของกระชังนะครับทีนี้เกือบ3 โลผมว่ามีแน่ๆนะฮะแล้วก็ยังมีในถังอีกนะครับในถังเดี๋ยวเราค่อยไปยกข้างบนนะครับเดี๋ยวมันซีเฮียนะครับยังจะงงๆอยู่นี่ครับในถังนี้มีอีกนะเดี๋ยวไปตามไปดูข้างบนครับนี่นะครับใส่ที่สวยนะครับนี่เสียดายนะครับนั่งเฝ้าครึ่งวันไม่เจอไอโบ้นะวันนี้ไม่เจอตัวบอสมันนะครับได้แต่น้องๆมันกลับบ้านนะครับนี่นะครับสวยโอเคโอ้นี่นะหมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะครับ